พวกเราทำงานกันในทุกๆวันด้วยความตั้งใจ เราไม่สนว่าสิ่งที่เราทำจะเหนื่อยยากแค่ไหน แต่เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำจะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินหน้าให้กับท่าเรือกรุงเทพและเป็นกลไกที่สำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศ แม้เราจะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ทำงานตามหน้าที่แต่ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ด้วยความตั้งใจที่จะพัฒนาสนับสนุนการเดินหน้าด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบของเรา วันนี้อาจจะร้อนด้วยอุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่คอยเตือนเราว่าเราต้องพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงโดยไม่หยุดอยู่กับที่วันนี้สินค้าและตู้สินค้าอาจจะมีมากขึ้นกว่าเก่านั่นอาจจะเป็นสิ่งที่บอกกับเราว่าความต้องการของผู้คนไม่เคยลดลงในทางกลับกันมีแต่จะเพิ่มขึ้นพรุ่งนี้อาจจะมีการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีใหม่ๆนั่นอาจจะทำให้เราต้องตื่นตัวอยู่ทุกเมื่อทุกเวลาเมื่อทุกอย่างเดินหน้าก็ทำให้เราและท่าเรือกรุงเทพของเราไม่เคยคิดที่จะหยุดก้าวต่อหรือเดินถอยหลังทุกๆก้าวเดินของพวกเรานั้นอาจมีเป้าหมายแค่รอยยิ้มของลูกค้าหรือจะเป็นเป้าหมายเพื่ออนาคตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศแต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่อาจสามารถเกิดขึ้นได้เพียงแค่ใครไม่กี่คนแต่เป้าหมายที่พวกเราวางไว้นั้นจะเกิดขึ้นได้เพราะพวกเราทุกๆคนเราจะทำเพื่อให้เราได้เป็นหนึ่งของท่าเรือที่ดีที่สุดในภูมิภาคเราจะเดินหน้าทำทุกอย่างให้ดีที่สุดต่อลูกค้าต่อเพื่อนร่วมงานและทำให้ดีที่สุดในหน้าที่เราจะเดินหน้าทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพที่มีความรับผิดชอบพร้อมที่จะเสียสละเป็นมืออาชีพที่พร้อมจะมอบทุกความต้องการให้แก่ลูกค้าเราจะเดินหน้าเปิดใจเปิดมุมมองความคิดใหม่ๆเปิดหัวใจที่จริงใจในการให้บริการเราจะเดินหน้าต่อความรับผิดชอบในหน้าที่รับผิดชอบในการงานและรับผิดชอบต่อสังคมเราจะเดินหน้าด้วยการสร้างความไว้ใจสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าไว้ใจในทีมงานและทำงานด้วยคำว่าทีมผ่านมากว่า66ปีที่ท่าเรือกรุงเทพอยู่คู่กับคนไทยการพัฒนาอย่างไม่เคยหยุดนิ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้และไม่ว่าวันพรุ่งนี้หรือวันไหนๆเราจะก้าวต่อไปด้วยกันด้วยพลังและความจริงใจเราอาจจะเป็นแค่ฟันเฟืองตัวเล็กๆแต่สิ่งที่เราทำจะสร้างความหมายที่ยิ่งใหญ่ความหมายที่เราสร้างได้ด้วยความตั้งใจด้วยมือสองมือด้วยใจทั้งใจและถ้าเป้าหมายของท่าเรือกรุงเทพคือเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าพวกเราทุกคนก็จะทำทุกอย่างเพื่อสร้างอนาคตที่ไม่ใช่แค่ของพวกเราแต่เป็นอนาคตของทุกคนในประเทศไทยเพราะพวกเราคือท่าเรือกรุงเทพท่าเรือแห่งแรกของประเทศไทย